วัสดีครับผมพฤติพงศ์เป็นผู้บริหารระดับภาคพื้นเอเชียปากีสถานในธุรกิจพลังงานระดับโลกมีประสบการณ์ทำงานมาในหลายประเทศประจำการต่างประเทศมาเป็นเวลานานพอสมควรได้แลกเปลี่ยนความคิดในเชิงบริหารอุตสาหกรรมและมาถึงจุดที่รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดให้กับคนไทยได้รับรู้ได้เรียนรู้เพื่อจะพัฒนาอุตสาหกรรมไทยต่อไปตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของโควิดกำลังจะเป็นช่วงหลังโควิดก็ว่าได้เรากำลังจะปรับตัวเองเข้าไปสู่ New Normal ซึ่งก็ยังไม่รู้ชัดเจนหรอกว่า New Normal เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่นอนก็คือมันมีผลกระทบแล้วกับธุรกิจดังนั้นเนี่ยจะขอหยิบยกเรื่องหนึ่งขึ้นมาพูดก็คือเรื่องของ Business Disruption ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าเรื่องนี้ถูกพูดบ่อยในช่วงโควิดที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอในอีกมุมมองหนึ่งให้มันเป็นภาพเชิงลุก proactive ก่อนอื่นเลยเราเข้าใจคำว่า business disruption ก่อนมันหมายถึงการที่ธุรกิจต้องหยุดชะงักหรือว่าต้องถูกทำลายหรือว่าถูกแทนที่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแทนเป็นธรรมชาติของความเป็นไปบนโลกนี้ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องย่อมมีเกิดมีเติบโตมีเสื่อมแล้วก็มีดับไปตั้งแต่บรรพบุรุษมนุษย์ยุคแรกๆเมื่อ3ล้านกว่าปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มแรกๆที่รู้จักใช้ไฟให้เป็นประโยชน์เนี่ยบรรพบุรุษวานอนในรุ่นนั้นก็ค่อยๆสูญพันธุ์หรือพ่ายแพ้ไปในการวิวัฒนาการถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์โลก Civilization เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามีอารยธรรมโบราณที่เคยเจริญรุ่งเรืองมากแล้วก็ต้องสูญหายไปในท้ายที่สุดเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ามีอารยธรรมใหม่เนี่ยที่เจริญก้าวหน้ามากกว่าเข้ามาแทนที่อยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องปกติมันเคยเกิดมาแล้วแล้วมันก็กำลังเกิดอยู่แล้วมันก็จะเกิดต่อไปทุกครั้งที่เกิดการ disrupt ขึ้นมาให้เราเข้าใจว่านั่นคือมีสิ่งที่ดีกว่าได้เกิดขึ้นได้อุบัติขึ้นแล้วเกิดเป็น new technology emerging ซึ่งเราอาจจะเรียกได้ว่าการ disruption เนี่ยมันคือการดับศูนย์เพื่อสร้างสรรค์นั่นเองเราจะเห็นว่าช่องซ้ายสุดเนี่ยสเตจแรกเนี่ยมันอยู่ในขั้นของการ research and development มันเป็นขั้นทดลองต้องลงทุนมากเป็นการวิจัยมันอาจจะสำเร็จหรือมันอาจจะล้มเหลวก็ได้ไม่แน่นอนแล้วก็มีความเสี่ยงสูงในหลายๆครั้งเนี่ย R&D มันอาจจะไม่ได้เกิดในห้องแลบนะมันเป็น garage invention มีผู้ชำนาญการช่างนักประดิษฐ์ประดอยไปคิดที่โรงรถที่หลังบ้านตัวเองขึ้นมาก็มีทีนี้สมมุติถ้ามันผ่านแล้วเนี่ยถ้าโครงการไอเดียดีๆเหล่านั้นมันเกิดมันก็จะไปสู่สเตจ2เรียกว่าเป็น ascent จะขอเรียกเป็นไทยว่าเป็นช่วงเข็นคกขึ้นภูเขาแล้วกันคือจะเอายังไงจากผลงานวิจัยเนี่ยเริ่มจะมีแววว่าผลตอบแทนในทางปฏิบัติมันเริ่มเห็นผลและมันน่าจะมีศักยภาพช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันได้เนี่ยช่วงนี้คือช่วงที่ยากอาจจะมีนักลงทุนที่มีสายตายาวไกลเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนลงทุนให้แล้วก็ช่วยเรื่องการตลาดให้มันก็จะผ่านช่วงเข็นคกขึ้นภูเขาออกมาก็จะเกิดเป็นช่วง maturity ก็คือเป็นอะไรที่สามารถเข้า commercial stage ได้ทำในเชิงพาณิชย์ได้จริงงานวิจัยนั้นก็ได้กลายเป็นธุรกิจต้นทุนต่อหน่วยจะลดลงอย่างรวดเร็วสามารถทำกำไรได้จริงในเชิงพาณิชย์เป็นที่ยอมรับและแพร่หลายอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ทุกธุรกิจจะผ่านจากสเตจ1จาก R&D ผ่านสเตจ2มาสู่เชิงพาณิชย์ได้ทั้งหมดแต่ทุกอย่างย่อมมีการเกิดการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ต้องดับศูนย์เสื่อมลงไปมีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าเข้ามาแทนที่ถ้าใครที่ไม่ปรับตัวตรงนี้ก็อาจจะถูกเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแทนที่อย่างสมบูรณ์แบบที่ทำให้เราเรียกมันว่าเทคโนโลยี disruption นั่นเองจากที่กล่าวมาแล้วเนี่ยผมต้องการจะชี้ให้เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติบนโลกนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะมีการเกิดเจริญเติบโตรุ่งเรืองเสื่อมถอยแล้วก็ดับศูนย์เทคโนโลยีก็เหมือนกันประเด็นที่มีผลต่อธุรกิจเนี่ยมันคือเรื่องของความเร็วและความถี่ของการเกิดเทคโนโลยีใหม่มันมาเร็วมากเสียจนองค์กรหลายๆองค์กรเนี่ยเริ่มปรับตัวไม่ทันบางองค์กรเนี่ยก็ต้องล้มหายตายจากไปจากตลาดทั้งที่เคยสร้างชื่อเสียงในธุรกิจมาเมื่อยุค30 ปีที่แล้วนับตั้งแต่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม
รอบแรกเมื่อ300ปีที่แล้วมาเนี่ยถ้าเราไปดูสถิติการเกิดเทคโนโลยี breakthrough ก็คือการเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันจะเกิดในช่วงเวลาที่ค่อนข้างห่างอย่างเช่นทุก 30-50 ปีจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแต่ว่าวงจร New Technology Breakthrough เนี่ยมันจะค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆสั้นขึ้นเรื่อยๆผมอยากจะขอยกตัวอย่างในช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันตัวอย่างแรกเนี่ยในยุคแรกๆที่หัวรถจากพลังไอน้ำเนี่ยได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นในช่วงต้นคริสตศตวรรษ 1800 มีวิศวกรชาวอังกฤษชื่อแมทธิว เมอร์เรย์เขาสามารถที่จะพัฒนาหัวรถจากไอน้ำเนี่ยให้มันใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างสำเร็จเป็นที่ยอมรับกันทั่วทั้งยุโรปแล้วก็ไปที่อเมริกาเลยเชื่อไหมว่ารถกลจักรไอน้ำเนี่ยใช้กันมาอีก100 กว่าปีจนกระทั่งต้นคริสตศตวรรษที่ 1900 ก็คือปี 1913 เนี่ยรถจักรดีเซลเนี่ยจึงได้ถูกพัฒนาเริ่มใช้งานเชิงพาณิชย์อย่างจริงจังก็จะเห็นว่าเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วหรือ200 ปีที่แล้วเนี่ยกว่าที่นิวเทคโนโลยีจะเข้ามาเนี่ยมันนานมากพอที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะกล้าตัดสินใจลงทุนได้อย่างปลอดภัยขอยกตัวอย่างถัดมาในยุคต้นทศวรรษที่ 1990 เนี่ยโทรศัพท์เคลื่อนที่รุ่นแรกๆเช่น Motorola เนี่ยที่จะต้องใช้มือหิ้วหนักมากราคาในเมืองไทยยุคนั้นก็เกือบ 200,000 บาทเทอะทะเลยแต่แล้วเนี่ยมันก็ถูกแทนที่ครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยโทรศัพท์ที่เล็กกว่าแล้วก็มีเครื่องปาล์มจากเครื่องปาล์มก็เป็นเครื่องโน้ตแพดต่างๆจนที่สุดแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นสมาร์ทโฟนสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่จริงๆแล้วถ้านับดีๆไม่ถึง20 ปีดีสปีดกับความถี่เนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆยุคปัจจุบันเลยเนี่ยบริษัทสตาร์ทอัพหลายแห่งเนี่ยมีการจดลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรด้าน Digitization and Automation เนี่ยแทบทุกวันหรืออาจจะนับกันเป็นชั่วโมงเลยด้วยซ้ำไปขอยกตัวอย่างที่จับต้องได้เลยสำหรับอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยมีบริษัทหนึ่งออก Product ที่ชื่อ Squid Intelligent Warehouse Robot บริษัทนี้เนี่ยใช้เวลาในการพัฒนาจาก R&D ไปสู่ Stage 3 Commercial เนี่ยภายในระยะเวลาเนี่ยเพียงประมาณ 2-3 ปีเท่านั้นตัวอย่างพวกนี้มันอาจจะกลายเป็นเกม changer สำหรับวงการ Digitization ในเวลาอันใกล้นี้ด้วยซ้ำไปสิ่งที่เป็นประเด็นไม่ใช่เรื่องของการมีเทคโนโลยีใหม่ที่มาแทนที่เทคโนโลยีเดิมเพราะนั่นมันคือความเป็นจริงทางไซเคิลของธุรกิจแต่ความเร็วและความถี่ในการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยคือตัวแปรสำคัญที่ถ้าปรับตัวไม่ทันเนี่ยอาจจะมีผลต่อองค์กรจะเปลี่ยนความสามารถในการแข่งขันไปโดยสิ้นเชิงดังนั้นผู้บริหารเนี่ยขอย้ำว่าควรเลิกกังวลกับคำว่า business disruption แต่ให้มองไปข้างหน้าทำความเข้าใจเรื่องของเทคโนโลยีไลฟ์ไซเคิลและแนวโน้มเทคโนโลยีใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแผนภูมินี้จะเห็นกราฟเส้นสีดำที่อยู่ซ้ายมือสุดเนี่ยอันนั้นเนี่ยคือแนวโน้มต้นทุนของเทคโนโลยีเดิมก็เป็นธรรมดาว่าจากสเตจ1มาสู่สเตจที่3ที่เป็นคอมเมอร์เชียลเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยมันก็ถูกลงเส้นกราฟสีน้ำเงินเข้มก็คือต้นทุนเทคโนโลยีที่มาใหม่ในขณะที่เทคโนโลยีเดิมกำลังค่อยๆเสื่อมลงเทคโนโลยีใหม่ก็จะค่อยๆเข้ามาด้วยต้นทุนที่ถูกลงสิ่งที่ผู้บริหารจำเป็นจะต้องเข้าใจและต้องตัดสินใจก็คือจุดไหนที่เราควรจะเลือกเทคโนโลยีเข้ามาใช้เมื่อมองถึงการสร้างความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจในขณะที่สามารถแบกรับต้นทุนใหม่ได้และเพิ่มการแข่งขันได้ด้วยตรงนี้คือจุดที่เรียกว่าต้องเป็น turning point ที่ต้องตัดสินใจกราฟนี้เนี่ยก็คือจะช่วยปูพื้นให้ผู้บริหารหรือผู้ฟังเนี่ยได้เห็นภาพตามมาว่าเรื่องคอสต่อหน่วยมันจะลดลงและเทคโนโลยีใหม่ก็จะเข้ามาแทนเทคโนโลยีเดิมเราก็ต้องคอยมองแล้วก็ให้เข้าใจจุดที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องนี้อันนี้เราจะเรียกมันว่าเป็น cost and benefit of technology model ก็ได้ผู้ฟังอาจจะถามว่าอ้าวแล้วจะรับมือยังไงดีถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการหรือถ้าเราเป็นผู้บริหารก็เหมือนที่ได้เรียนไปแล้วเราควรจะเลิกกังวลเรื่องเทคโนโลยี disruption เพราะนั่นมันคือการมองแบบ reactive เราควรจะเปลี่ยนความกังวลให้เป็นจุดโฟกัสเราควรจะมอง proactive ว่าเราจะรับมือกับ new technology อย่างไรเราจะนำมาประยุกต์ให้เข้ากับธุรกิจได้ยังไงดีและเมื่อไหร่ดีเพื่อที่จะได้เสริมสร้างเป็น competitive advantage ก็คือความสามารถในการแข่งขันใหม่ๆขึ้นมาประเด็นที่1นะในเรื่องของว่าจะรับมือยังไงดี1ก็คือเราควรจะติดตาม New Technology ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจซึ่งในปัจจุบันนี้มีหลายช่องทาง
มีหลายแพลตฟอร์มในโลกออนไลน์เนี่ยที่สามารถจะเรียนรู้ได้ติดตามเทคโนโลยีได้อย่างเช่นเรื่องของออนไลน์เทคโนโลยีแมกกาซีนพอดแคสต์หรือแม้กระทั่ง Facebook หรือว่า Blogdit มีอีกหลายช่องทางที่สามารถติดตามข่าวสารทางเทคโนโลยีได้บนโลกออนไลน์ได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพผู้บริหารไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน IT นะครับขอให้แค่ติดตามข่าวสารให้เข้าใจเมื่อเราทำตรงนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็เริ่มมาวิเคราะห์และกำหนดเทคโนโลยีวิชั่นก็คือวิสัยทัศน์ด้านเทคโนโลยีขององค์กรว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรตรงนี้ก็คือมันเป็นกระบวนการที่เรียกว่าเป็น Technology Strategic Planning and Development ก็คือเรามาวางวิชั่นว่าธุรกิจเราเนี่ยที่ต้องการไปบรรลุเป้าหมายระยะยาวแบบนี้เนี่ยในเรื่องเทคโนโลยีจะต้องมาซัพพอร์ตด้วยวิชั่นแบบไหนหลังจากนั้นเรามา assessคำว่า assessment ก็คือมาสำรวจว่าเรามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงบ้างเทคโนโลยีที่เรามีปัจจุบันกับเทคโนโลยีที่อาจจะเข้ามาใหม่จากนั้นก็มาวางแผนแล้วก็ execute ก็คือลงมือปฏิบัติวางไว้เลยว่าปีนี้จะทำอะไรปีหน้าทำอะไรอีกปีนึงจะทำอะไรแล้วก็มาทบทวนตัวเองถ้าฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถที่จะวางเรื่องของเทคโนโลยี strategy development ได้ชัดเจนเนี่ยภาคปฏิบัติเนี่ยพนักงานผู้บริหารระดับกลางระดับล่างเนี่ยเขาก็จะมี mindset มีทิศทางที่จะเดินไปสู่ภาคปฏิบัติแนะนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมเลือกมาใช้ได้อย่างชัดเจนโดยที่มีหลักคิดหลักตัดสินใจที่สอดคล้องกับนโยบายของบริษัทยกตัวอย่างเช่นว่าการลงทุนในเรื่องของ New Technology เนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจว่าถ้าเราเข้าไปสู่เทคโนโลยีใหม่เร็วเกินไปการลงทุนมันก็จะสูงถ้าเรารอระยะเวลาที่เหมาะสมมันก็จะทำให้ต้นทุนมันถูกลงหรือในอีกมุมมองหนึ่งระยะเวลาที่จะได้ผลตอบแทนการลงทุนของ New Technology เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันควรจะต้องสั้นกว่าหรือว่าไวกว่าเทคโนโลยีไลฟ์ไซเคิลของสิ่งนั้นๆในแผนภูมิที่3เนี่ยซึ่งจะขอเรียกว่าเป็น New Technology Adoption เนี่ยจะแบ่งเป็น2ท่อนจะขอกล่าวถึงท่อนแรกก่อนที่เกี่ยวกับ Consumer ทั่วๆไปด้วยถ้าเรามองเป็น2แกน Y ก็คือ Product Performance แกน X ก็คือช่วงเวลาที่ผ่านไปถ้าเราไปดูทางด้านซ้ายมันเป็นช่วงที่เทคโนโลยีใหม่ๆเริ่มจะออกมามีแนวโน้มว่าจะตอบโจทย์ผู้บริโภคได้มันก็จะมีความต้องการตลาดตรงนั้นอยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่มีการขายในเชิงพาณิชย์หรือราคาจะยังสูงมากจนกระทั่งเวลาผ่านไปเทคโนโลยีเนี่ยก็มูฟไปตามไซเคิลของเธอเองไปสู่คอมเมอร์เชียลเมื่อไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะมีจุดหนึ่งที่มันตอบโจทย์ผู้บริโภคและอันนี้ดูกราฟทางด้านขวามือจะอยู่ในระดับเทคโนโลยีที่เหมาะสมผู้บริโภคให้การยอมรับอย่างกว้างขวางแต่ในขณะเดียวกันส่วนบนของกราฟเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีบางส่วนที่อาจจะเกินที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะยังไม่อยากจะได้ถ้าเรามองในแง่ของผู้บริโภคกราฟที่อยู่ทางโซนซ้ายมือก็คือคอน sumer หรือลูกค้าที่ต้องการความไฮเทคต้องการ high performance ก็มีแนวโน้มที่จะ adopt เทคโนโลยีเข้ามาได้อย่างรวดเร็วในขณะที่ทางซีกขวามือเนี่ยเป็นผู้บริโภคทั่วไปที่เน้นความสะดวกการเข้าหาถึงง่ายต้นทุนไม่สูงขอยกตัวอย่างง่ายๆเวลาที่มีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ยผู้บริโภคส่วนมากอาจจะบอกว่าไม่ต้องรีบก็ได้รอก่อนรอไปสัก6เดือนให้ราคามาลงมาให้มันมีโปรโมชั่นมากขึ้นแล้วค่อยซื้อผู้บริโภคส่วนหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีแซฟวี่คือคนที่ไฮเทคจะต้องเอาของใหม่ตลอดเวลาเขาก็พร้อมที่จะจ่ายแพงกว่าเพื่อจะให้ได้ใช้ของไฮเทคก่อนอันนั้นคือระดับผู้บริโภคถ้าเป็นระดับบริษัทระดับองค์กรเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาองค์กรตัวเราเองว่าองค์กรเราเนี่ยเป็น technical savvy แค่ไหนถ้าเราเป็นบริษัททั่วๆไปเราอาจจะอยู่ทางฝั่งขวาของกราฟก็ได้เลือกรอเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เลือกในระดับราคาที่ตอบโจทย์เทคโนโลยีที่เราอยากจะได้แต่ถ้าเราอยู่ในธุรกิจไฮเทคเลยเนี่ยเราอาจจะต้องอยู่ในเป็นพวกเรียกว่า early adopter ก็คือต้องเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้ไวที่สุดอันนี้มันก็ต้องขึ้นกับธุรกิจแล้วก็ต้องย้อนไปถึงประเด็นก่อนหน้านี้ก็คือการวางเทคโนโลยี Vision and Strategy จุดเปลี่ยนถ่ายทางเทคโนโลยีเพื่อตอบโจทย์ทางธุรกิจแต่ละธุรกิจหรือแต่ละอุตสาหกรรมมีความแตกต่างกันบางธุรกิจหรือหลายธุรกิจเป็น early adopter จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในเทคโนโลยีใหม่แต่บางธุรกิจอาจจะไม่จำเป็นถ้าเราเปลี่ยนเทคโนโลยีช้าไปเราก็อาจจะเสียเปรียบคู่แข่ง
ซึ่งได้เปลี่ยนเทคโนโลยีไปแล้วแต่ถ้าเราเปลี่ยนเร็วเกินไปปรากฏว่าตลาดยังไปไม่ถึงตรงนั้นเราก็อาจจะลงทุนเร็วเกินก่อนเวลาในแง่ของผู้บริโภคคอน sumer ขอยกตัวอย่างรถยนต์ที่ณตอนนี้เราเห็นเลยว่ารถยนต์ในท้องตลาดจะมีอยู่3แบบแรกเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในอีกแบบหนึ่งที่เป็นอีกขั้วเลยคือ EV เลยคือเป็นรถไฟฟ้าทั้งคันแล้วก็ส่วนที่อยู่ตรงกลางคือไฮบริดจะเห็นว่าณเวลานี้เลยผู้บริโภคส่วนหนึ่งก็ยังพึงพอใจที่จะอยู่กับเครื่องยนต์สันดาปภายในในขณะที่ผู้บริโภคอีกกลุ่มหนึ่งก็ยังเป็นกลุ่มน้อยอยู่ณวันนี้เลือกที่จะใช้รถไฟฟ้าแล้วก็จะมีผู้บริโภคจำนวนมากที่เลือกเครื่องไฮบริดผมจะไม่ได้ฟันธงว่าอย่างไหนถูกหรือผิดแต่ต้องการให้ผู้ฟังได้ลองไปเปรียบเทียบดูว่าในแง่ธุรกิจก็เช่นเดียวกันสรุปก็คือว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องของเทคโนโลยี development แล้วถ้าเรายอมรับความจริงว่าทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆย่อมเข้ามาทดแทนเสมอเราก็จะไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องว่าจะถูก disrupt แต่ในทางกลับกันเราก็จะได้มองแบบ proactive มองไปข้างหน้ามองแบบเชิงรุกเพื่อจะนำเทคโนโลยีใหม่มาพัฒนาองค์กรให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้าต่อไปแล้วก็สร้าง competitive advantage สร้างจุดแข็งในธุรกิจใหม่ๆต่อไป